ท่านผู้เจริญในธรรมทั้งหลายธรรมวินัยจากพระโอษฐ์ธรรมะเพื่อความพ้นทุกข์บรรยายโดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลวัดนาปากโพงใครยังภาวนาอะไรไม่เป็นบ้างนะเดินจงกรมก็เดินปกติเนี่ยเดินไปเดินมานะเหมือนเราเดินไปขึ้นรถลงเรือไปที่ไหนเนี่ยเดินเอาจิตอยู่กับกายนะอย่าให้จิตมันไปคิดโน่นคิดนี่นะเอาจิตอยู่กับกายเมื่อไหร่เนี่ยเป็นความตั้งมั่นของจิตละเป็นสมาธิละคือให้จิตมีอารมณ์อันเดียวละให้เพ่งอยู่ในอารมณ์อันเดียวละการเพ่งอนาศัยอารมณ์ต่างๆเสียความคิดความนึกความรู้สึกต่างๆเนี่ยเป็นอารมณ์ต่างๆคิดไปเรื่องอดีตเนี่ยเรียกว่าปุพพันตานุทิฏฐิความเห็นที่ปารภขันธ์ในเบื้องต้นชอบคิดเรื่องอดีตอปรันตานุทิฏฐิความเห็นที่ปารภขันธ์เบื้องปลายไอ้พวกนี้ชอบคิดอนาคตคิดมาวางอย่าไปสนใจอยู่กับปัจจุบันถ้าโยมทำได้อย่างนี้นี่จะเดินจะยืนจะนั่งจะนอนก็ชื่อว่าเป็นสมาธิแล้วนะจิตมีอารมณ์อันเดียวการเดินจงกรมไม่ใช่ว่าจะต้องท่าทางอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เกี่ยวนะคนนอนป่วยก็เป็นสมาธิได้พระศาสดาบอกว่าภิกขุแม้นอนอยู่เนี่ยแต่ถ้าเธอนั้นเมื่อเกิดความครุ่นคิดในทางกามทางพยาบาททางเบียดเบียนขึ้นมาภิกขุที่นอนอยู่เนี่ยก็ไม่รับเอาความครุ่นคิดนั้นไว้สละทิ้งไปถ่ายถอนออกบรรเทาไปทำให้สิ้นสุดไปจนไม่มีเหลือภิกขุที่เป็นเช่นนี้แม้กำลังนอนอยู่ก็เรียกว่าเป็นผู้กระทำความเพียรเผากิเลสรู้สึกกลัวต่อสิ่งลามกเป็นผู้ปรารภความเพียรอุทิศตนในการเผากิเลสอยู่เนืองนิดเห็นไหมรูปแบบร่างกายเนี่ยไม่จำกัดเลยจะทำอะไรก็ได้ใจอยู่ที่ใจนะคุมใจความเพียรเอามาคุมใจไม่ใช่มาคุมกายให้มีท่ายกย่องย่างอะไรไม่เกี่ยวนะมันปรุงแต่งขึ้นคนไปสร้างสรรค์กันขึ้นใหม่ผู้เจ้ามีตรัสไหมภิกขุทั้งหลายเธอยกย่องอย่างนี้นะท่าทางอย่างไม่มีนะการจะสอนแบบใดต้องมีพระสูตรมีพุทธวจนะรองรับพระองค์เคยตรัสสอนไหมไม่มีตรัสสอนวางเรากำลังมาฟังพระพุทธเจ้าเหมือนว่าพระเจ้าบอกอะไรเราจะทำอย่างนั้นน่ะเหมือนโยมเป็นปัญจวัคคีย์วันนี้มาเจอแต่พระพุทธเจ้าก็ถามเลยพระพุทธเจ้าสอนอะไรยังไงตรัสรู้อะไรทำยังไงพระเจ้าก็บอกตรงๆมาเลยอย่างท่านสอนภิกขุจะนั่งยังไงภิกขุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนว่างก็ตามนั่งคูขาเข้ามาโดยรอบนั่งคูขาเข้ามาไม่ได้บอกว่าขวาทับซ้ายซ้ายทับขวาขาขัดกันเป็นขัดสมาธิเพชรอะไรนะไม่ได้บอกคูขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติมั่นมีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออกเมื่อเธอหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาวเมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้นเมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้นทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้าทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออกทำกายสังขารให้ลำงับอยู่หายใจเข้าทำกายสังขารให้ลำงับอยู่หายใจออกถ้านั่งสมาธิทำอย่างนี้เราก็ฟังอย่างเนี้ยแล้วเราก็นำไปทำภิกขุในครั้งพุทธกาลก็ฟังแค่นี้แล้วก็ทำจนสำเร็จมรรคผลนะไม่ต้องไปคิดอะไรงอกเพิ่มเติมอะไรไม่ต้องพระองค์ก็บอกภิกขุทั้งหลายลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้เป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่า
เป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสตินำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ท่านก็บอกตรงๆเนี่ยลมหายใจเข้ากับลมหายใจออกเนี่ยเป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายนะเพราะเหตุนั้นขณะที่เธอมาทำอย่างเนี้ยจิตรู้ลมที่ไหลเข้าไหลออกเนี่ยเธอเป็นผู้มีสัมปชัญญะแล้วมีสติแล้วนะกำลังเป็นผู้ทำความเพียรเผากิเลสแล้วเราจะทำอะไรไปมากกว่านี้ล่ะก็ไม่ต้องทำมากกว่านี้ท่านบอกแค่นี้เราก็ทำแค่นี้ทำตรงๆนะเราก็ฝึกตรงๆเลยนั่งคู่ขาเข้ามาในรอบตั้งกายตรงรู้ลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกนะทีนี้เวลาจิตมันรู้ลมแล้วเนี่ยจิตเกิดแล้วที่สุดก็ดับธรรมชาติของจิตเป็นอย่างนั้นพระศาสดาเป็นผู้รู้ผู้เห็นจิตว่าจิตมีอาการยังไงมีใครนั่งรู้ลมแล้วจิตไม่เปลี่ยนบ้างมีไหมไม่ขยับเลยนิ่งอยู่กับลมตลอดเลยไม่ขยับไปไหนไม่มีเห็นไหมพระพุทธเจ้าก็เหมือนกันพระพุทธเจ้าก็ทรงบัญญัติความจริงของจิตออกมาบอกภิกขุทั้งหลายจิตเป็นของเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วนะแม้จะอุปมาก็กระทำได้ไม่ใช่ง่ายพระองค์พูดอย่างนี้ก็แสดงจิตพระองค์ก็เป็นเหมือนเรานะพระองค์เป็นสัตตานังเหมือนกันเป็นโพธิสัตว์สัตว์ผู้มีความไม่หลงเป็นธรรมดาบังเกิดขึ้นแล้วในโลกสัตว์แปลว่าผู้ยึดติดแต่เป็นผู้ยึดติดที่พร้อมกำลังจะมาตรัสรู้มีความไม่หลงเป็นธรรมดายึดติดวิญญาณเหมือนกันเราทั้งหลายก็เป็นสัตตานังยึดติดวิญญาณเหมือนกันวิญญาณดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนพระองค์ตรัสไว้อุปมาเหมือนลิงจะโดดเกาะกิ่งไม้นั้นปล่อยกิ่งนี้จับกิ่งนั้นปล่อยกิ่งนี้บอกภิกขุทั้งหลายสิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนั้นดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนทรงอธิบายความจริงของโลกให้ฟังหมดเลยแล้วเราก็ตรวจด้วยตนเองก็เอาจิตมาอยู่กับลมหายใจเข้าออกสักพักเปลี่ยนแป๊บอีกละเอากลับมารู้ลมสักพักเปลี่ยนปั๊บตอนเปลี่ยนทันมันไหมไม่ทันก็แสดงมันเปลี่ยนเร็วไหมเร็วพระพุทธเจ้าบอกเลยจิตเป็นของเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วเราลองจี้ให้ทันตอนเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนปั๊บเนี่ยฉันจะรู้ไม่ทันมันเปลี่ยนไปแล้วสักพักหนึ่งถึงรู้คิดไปยาวแล้วนะนี่เร็วจริงนะทีนี้ทำยังไงเมื่อไม่ทันก็ต้องค่อยๆสร้างกำลังขึ้นพอมันหลุดไปปุ๊บคิดไปสักพักรู้ตัวรีบละนันทิทิ้งกลับมารู้ลมสังวรสำรวมอินทรีย์ไว้อินทรีย์สังวรอยู่กับอะไรอานาปานสติลมหายใจหรือก็เรียกว่าเป็นกายคตาสติก็ได้เพราะลมเป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายพระองค์จึงตรัสว่าอานาปานสติก็คือกายคตาสติเราก็นั่งรู้ลมเข้าลมออกต่อไปพอจิตหลุดไปปุ๊บรู้ตัวเมื่อไหร่ก็รีบละความก้าวหน้าของเราก็คือจิตที่หลุดไปรู้อารมณ์ไปนึกไปคิดเนี่ยแล้วเพลินไปเนี่ยอาการที่เพลินไปจะสั้นลงสั้นลงสั้นลงเรื่อยๆกว่าที่ความเพลินจะสั้นลงสั้นลงเนี่ย เราก็ภาวนากันเป็นหลายๆปีนะแค่เนี้ยแต่แค่นี้แหละคือความก้าวหน้าที่พระพุทธเจ้าใช้เป็นเกณฑ์ในการวัดสอบเพื่อให้ตัวเราเนี่ยวัดสอบตัวเองว่าเราก้าวหน้าหรือยังดังนั้นเวลาภาวนาไปแล้วเนี่ยก้าวหน้าหรือไม่ก้าวหน้าชัดๆเลยพระพุทธเจ้าวางไว้เรื่องหนึ่งก็คือละความเพลินได้เร็วไหมและเร็วขนาดไหนพระศาสดาชม
ดุจกระพริบตาหรือเปรียบเหมือนบุรุษดีดนิ้วปุ๊บต้องหายหรือเหมือนหยดน้ำเนี่ยหยดลงไปในกระทะร้อนๆฟ้าบหายหมดบอกอานนท์อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจไม่เป็นที่ชอบใจเป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจอันบังเกิดขึ้นแล้วแก่ภิกขุนั้นดับไปได้เร็วดุจการกระพริบตาของคนอุเบกขายังคงเหลืออยู่นี้เรียกว่าอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศนั้นหน้าที่เราก็นั่งรู้ลมเข้าลมออกเนี่ยนะอย่าลืมลมสติสัมโพชฌงค์เนี่ยผู้เจ้าสั่งอย่างเดียวอย่าลืมลมหายใจพอลืมปุ๊บเนี่ยดึงกลับมารีบละนันทีดึงกลับมาอย่าไปอยากคิดต่ออย่าไปอยากคิดเรามาปฏิบัติ3 วันเนี่ยวางธุระหมดแล้วเราไม่มีความจำเป็นต้องคิดเรื่องงานเลยมันอาจจะมีเรื่องงานโผล่ขึ้นมาโอ้โหนี่เป็นไอเดียที่ดีมากเลยเอาไปใช้ในงานนี้น่าจะดีวางไม่อยากได้โยมลองไม่อยากได้นะความอยากที่อยากจะคิดเนี่ยพระองค์เรียกภวตัณหาหรือภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิภวะคือพบปฏิลาภาคือการได้สัญโยชนานิคือเครื่องผูกพบที่ได้มาอันเป็นเครื่องผูกนี่เป็นสังโยชน์ตัวหนึ่งเมื่อได้พบแล้วไม่พอคิดแล้วก็อยากคิดต่อเราก็คิดต่อไปการคิดต่อเนี่ยเรียกว่าเป็นชาติหรือเรียกว่าอุบัติหรืออุปตินะพระองค์เรียกสัญโยชน์ตัวนี้ว่าอุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิอุปติก็คืออุบัติคือการเกิดปฏิลาภาคือการได้สัญโยชนานิคือเครื่องผูกหรือเครื่องร้อยลัดการเกิดที่ได้มาเป็นเครื่องผูกรับรู้ปุ๊บได้พบตรงนี้สังโยชน์ที่สร้างพบรู้ต่ออันนี้สังโยชน์ที่สร้างการเกิดเห็นไหมการละนันทิเป็นการดับซึ่งสังโยชน์2ตัวนี้ดับสังโยชน์2ตัวนี้ได้อรหันต์นะดับสังโยชน์ที่สร้างการเกิดได้อย่างเดียวแต่ยังสร้างภพอยู่แต่ไม่ปรุงต่อจะได้อันตราปรินิพพายีจะปรินิพพานหลังกายแตกทำลายถ้าละ2ตัวยังไม่ได้แต่สังโยชน์5สิ้นสังโยชน์5เบื้องต่ำละได้ก็จะไปเป็นอุทธังโสโตอากนิตคามีไปเกิดในสุทธวาสชั้นที่5นะหรือถ้าแย่ที่สุดกว่านั้นแต่ยังใช้มรรควิธีเหมือนเดิมอย่างนี้ก็จะได้เป็นสกทาคามีนะเป็นอริยบุคคลขั้นที่2นี่ก็คือผลจากการละสังโยชน์2ตัวนี้สังโยชน์ที่สร้างภพและสังโยชน์ที่สร้างการเกิดนี่คือเหตุผลของการละนันทิละไปทำไมละเพื่อไม่ให้วิญญาณไปมีที่ตั้งพระศาสดาเนี่ยตรัสวิญญาณเนี่ยเปรียบเหมือนพืชหรือเมล็ดพืชภพเนี่ยเปรียบเหมือนผืนนาพระศาสดาบอกถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังลึกปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณวิญญาณไปตั้งแล้วเมื่ออารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมีเมื่อวิญญาณเนี่ยตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้วการบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมีพระองค์ใช้คำว่าปุณพภวาพินิพพติปุณะคือซ้ำภวาภวะคือภพซ้ำหรือภพใหม่พิคือภัยที่น่ากลัวนิพพตินิพพตะก็คือสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วทุกครั้งที่เรานึกคิดเรื่องใดนั้นคือภพใหม่
สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วมีภพใหม่เกิดแล้วถ้าร่างกายเกิดหัวใจวายตายเส้นโลหิตในสมองแตกตายปึ้งเรากำลังคิดเรื่องใดอัตภาพของสัตว์จะเป็นไปตามอารมณ์นั้นที่วิญญาณมันไปคิดไปนึกตรงนั้นต่อไปอันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดีโยมกำลังคิดเรื่องอะไรล่ะคิดเรื่องฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหกพูดยุยงให้เขาแตกกันพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อโลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นเป็นมิจฉาทิฏฐิพระศาสดาเป็นผู้ฉลาดในผืนนาคือฉลาดในกรรมเป็นผู้มีมหากรรมวิพังค์ญาณในการจำแนกกรรมอย่างละเอียดก็จะบอกว่าอัตภาพของสัตว์นั้นจะได้นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยนี่คือความจริงที่เราทุกคนเรียนรู้ได้และทุกคนมีหมดเลยแต่ถ้าโยมกำลังคิดนะกุศลกรรมบท10ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไล่ไป10ข้ออัตภาพที่สัตว์นั้นจะได้คือมนุษย์และเทวดาแต่ถ้าเราเนี่ยพอวิญญาณไปตั้งปุ๊บปัดออกทันทีไปคิดใหม่ดับความคิดทันทีวิญญาณหาที่ตั้งไม่ได้ก็จะหลุดพ้นไปเพราะไม่สามารถปรุงแต่งรูปนามขึ้นมาได้วิญญาณจะตั้งอยู่ใน4ธาตุถ้ามันไม่มาตั้งที่รูปมันก็มาตั้งที่เวทนาหรือสัญญาหรือสังขาร4ธาตุนี้จึงถูกเรียกว่าเป็นวิญญาณทิฏฐิที่ตั้งวิญญาณทุกคนมีหมดเลยนั่งสมาธิเมื่อไหร่ก็รู้เมื่อนั้นพระศาสดาก็ให้เอาวิญญาณเนี่ยมาตั้งในลมหายใจตั้งปุ๊บหลุดไปคิดไปนึกไปรู้สึกสุขทุกข์พอใจไม่พอใจเห็นไหมมีทุกคนใครจะนับถือศาสนาใดก็ตามลัทธิใดก็ตามสัจจะความจริงอันนี้ก็จะเป็นอยู่อย่างนี้ไม่แปรเป็นอย่างอื่นจับคนบูชาไฟมานั่งรู้ลมหายใจจิตก็จะวนอย่างนี้จับคนศาสนาไหนมานั่งรู้ลมหายใจจิตก็จะเกิดดับวนอยู่ใน4ธาตุนี้ฝรั่งก็คิดอดีตฝรั่งก็ปรุงอนาคตฝรั่งก็รู้สึกสุขทุกข์พอใจไม่พอใจเหมือนกันสัจจะตรงนี้จึงถูกเรียกว่าเป็นความจริงเป็นอริยสัจที่พระเจ้าตรัสว่ามันเป็นตถาตาคือมันเป็นเช่นนั้นเองมันเป็นอวิตตถาตาคือไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้นเป็นอนัญญตตามันจะไม่เป็นไปโดยประการอื่นใครก็ตามนั่งพัวรู้ลมหายใจไม่มีทางเป็นไปประการอื่นมันจะเป็นอย่างนี้แหละและเป็นอิทัปปัจจยตาคือเมื่อมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นถ้ามีวิญญาณจะมีรูปถ้ามีวิญญาณจะมีนามถ้ามีวิญญาณจะมีนามตัวนี้มีวิญญาณจะมีนามตัวนี้วิญญาณจะไปประดิษฐานอยู่ไปตั้งอยู่วิญญาณดวงนี้ดับสัตตานังจะยึดวิญญาณดวงใหม่วิญญาณก็ไปตั้งในอารมณ์ใหม่ต่อไปมันจะเกิดดับอย่างนี้ไปตลอดเวลาจิตเราเลยไม่นิ่งสักทีการไม่นิ่งจึงเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดาอย่าไปรำคาญอย่าไปคิดว่าโอ้จิตฉันไม่นิ่งสักคนพระพุทธเจ้าก็ไม่นิ่งแต่อาศัยการฝึกอาศัยการควบคุมบังคับนะจิตก็อยู่ในการควบคุมได้ระดับหนึ่งจึงเกิดเป็นสมาธิปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานอากาสานัญจายนะไล่ถึงสัญญาเวทิตแต่จะควบคุมจิตให้ตั้งมั่นอย่างไรที่สุดก็ดับนะไม่มีจิตตั้งมั่นถาวรไม่มีดังนั้นการทำสมาธิจึงเป็นเหตุให้เห็นว่าจิตเกิดดับไม่เที่ยงแท้ไม่ใช่ตัวตนจริงเป็นตัวตนชั่วคราว
นะไม่ใช่ของแท้ที่เราจะเอาเป็นสิ่งที่เราจะต้องปล่อยวางงั้นทุกคนจะต้องปล่อยวางสิ่งที่เรียกว่าจิตมโนหรือวิญญาณนะนะครับอาจารย์ที่พระอาจารย์ได้อธิบายเนี่ยเห็นทุกครั้งก็ชอบมากเลยได้ทบทวนตลอดการที่เราเนี่ยทำการละอุปติปฏิลาภิการนี้ไปเนี่ยปุ๊บไปแล้วก็กลับมาที่ลมอีกครั้งหนึ่งปุ๊บกลับมาที่ลมเนี่ยมันทำให้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราทำได้เร็วไปเรื่อยๆจนถึงเป็นภาวะปฏิลาเนี่ยแปลว่าอันนั้นถึงภาวะของอรหันต์ขึ้นมาการทำเร็วไปเรื่อยๆเนี่ยแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้มองในมุมของอริยสัจสี่ครับเป็นการทำเพื่อให้เกิดความเป็นสมถะพอจิตเปลี่ยนเราดึงกลับจิตเปลี่ยนเราดึงกลับไปเรื่อยๆเนี่ยจะเกิดการตรัสรู้ในเรื่องนี้ได้ไหมครับจะยังไม่เกิดเหมือนยังไม่เป็นม้าอาชาไนยครับพระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสตรงนี้ไว้ว่าถึงแม้เธอจะเจริญสติปัฏฐานสี่แต่ถ้าไม่มีไหวพริบปฏิภาณไม่รู้จักสังเกตจะทรงอุปมาไว้เลยว่าเหมือนพ่อครัวที่ทำครัวให้กับพระราชามหาอมาตย์แล้วก็ไม่สังเกตว่าพระราชากินอะไรมากกินอะไรน้อยนะแต่เราจะต้องสังเกตว่าขณะที่จิตเคลื่อนออกไปปุ๊บเนี่ยนะโอ้นี่มีการเกิดดึงกลับมาโอ้มีการดับต้องเห็นเกิดดับเพราะเกิดดับคืออริยสัจสมุทัยกับนิโรธเพื่อให้เห็นว่าตัวตนของจิตนั้นไม่จริงไม่ใช่ของจริงมีขึ้นแล้วก็หายไปมีขึ้นแล้วก็หายไปมีจริงก็ไม่ใช่ไม่มีก็ไม่ใช่แต่มีขึ้นตั้งอยู่หายไปคืออนัตตาต้องการเข้ามาจุดนั้นแปลว่าแม้เราจะมีความเชี่ยวชาญมากขึ้นในการดึงจิตกลับมาที่เรียกว่าอาจจะภาวะเร็วเท่ากับอุปติปฏิลาเลยแล้วดึงกลับมาได้จะเกิดอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศประการใดก็ตามเนี่ยแต่ถ้าเกิดเราไม่มีอริยสัจสี่ไปจับเนี่ยก็ไม่แตกต่างกับฤาษีในครั้งแต่ก่อนใช่ไหมครับพวกนั้นจึงได้เพียงสมาธิแต่อินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศเนี่ยเท่ากับว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยให้เห็นการเกิดดับละจะต้องมีการเกิดดับให้เห็นด้วยนะแต่ถ้าไม่เห็นการเกิดดับเนี่ยมันก็ไม่ต่างกับเราเนี่ยที่พยายามที่จะอยู่กับลมจนกระทั่งได้ฌานที่1ฌานที่2ฌานที่3อากาสานั้นจะไล่ไปเรื่อยนั่นก็คือเราก็ละเหมือนกันเห็นไหมละเพื่อไม่ให้จิตผูกกับอารมณ์เพื่อให้ตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจจนแนบแน่นอย่างนี้เป็นสมาธิขึ้นมาก็เหมือนกับที่โยมบอกว่าไม่ต่างกับฤาษีโยคีเขาก็ละนันทีเหมือนกันแต่เขาไม่เห็นอริยสัจการเกิดดับแปลว่าถ้าเกิดเราใช้คำว่าอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศตามที่พระศาสดาบอกเนี่ยแปลว่าคำเนี่ยคือคำที่ระนันทิผสมอริยสัจสี่ผสมอริยสัจสี่เรียบร้อยแล้วปรุงมาเรียบร้อยต้องเป็นสูตรนี้ถึงจะมาถ้าเกิดละนันทิล้วนๆไม่มีอริยสัจสี่ปรุงมาเนี่ยถือว่าไม่ใช่อินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศใช่เพราะการละนันทิของผู้เจ้าเนี่ยผู้เจ้าก็จะมีเสริมเข้าไปอีกว่าขณะที่มีนันทิคือเพลินเธอจะเห็นเกิดขณะที่ละนันทิเธอจะเห็นอารมณ์ดับการเกิดดับจะเห็นในขณะที่ละนันทิซ่อนอยู่ในนั้นอยู่แล้วนั้นคำว่าละนันทิก็จะมีแต่ของพระพุทธเจ้าแต่ของคนอื่นเขาก็จะมีแต่คำว่าเพ่งอยู่ในอารมณ์อันเดียวใช่ไหมเขาก็จะเพ่งอารมณ์อันเดียวสร้างอารมณ์อันเดียวเรียกว่าฌานหรือฌานะคือการเพ่งนะเมื่อเพ่งอันเดียวเนี่ยเขาก็ต้องละอันอื่นนะก็จริงๆก็คล้ายๆกันแต่มุมมองเห็นไม่เหมือนกันคนนี้จะเห็นได้แค่หลักตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยฉันจะอยู่ตรงนี้แหละโอเคเข้าใจแล้วครับอาจารย์แปลว่าถ้าเกิดสำหรับสนพามเราอื่นถ้าบอกว่าอยู่กับลมแล้วถ้าคิดอย่าลึกเอาไว้ดึงกลับมาที่ลมคำว่าดึงกลับมาเนี่ยก็ยังไม่แน่ใจว่านั่นคือคำว่าอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศหรือเปล่าใช่แต่ถ้าเกิดใช้คำว่าละนันทิและอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศเนี่ยชัดเจนเลยคือคำว่าต้องมีสมุทัยกับนิโรธอยู่ในนั้นแน่ใช่ซ่อนอยู่ในนั้นแล้วเราก็ได้ใช้ภาษาที่มีองค์ความรู้ในนั้นอยู่ซึ่งไม่ธรรมดาอยู่ในนั้นอยู่ใช่ใช่อีกประเด็นหนึ่งครับอาจารย์เรื่องของการทำสมถะเนี่ยตอนพระสูตรบอกว่า
ถ้าทำสมถะแล้วเธอเจริญแล้วเนี่ยเธอย่อมละราคะได้ คำว่าราคะในที่นี้ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นเรื่องของแค่สัญญา หรือว่าไปถึงขนาดสังกัปปะของราคะเลยครับ มีทุกระดับ แต่ราคะคำนี้ใช้ได้ถึงตัวสุดท้าย คือราคะในรูปธาตุเวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุวิญญาณธาตุถ้าละจนสุดตรงเนี้ยคือหลุดเลย ครับแต่ถ้าเกิดเทียบกับสิ่งที่พระอาจารย์เคยสอนเรื่องของกามวิตกพยาปาทวิตกวิหิงสาวิตก ราคะตรงนี้ต้องเป็นอนุสัยละ ต้องเป็นตัวราคานุสัยนี้เลย ใช่ใช่ แปลว่าสมถะเนี่ยที่เราเคยเข้าใจว่าถ้านั่งสมถะจะไม่สามารถที่จะถึงวิมุตติได้ก็อาจจะตีประเด็นนั้นไม่ถูกต้องทีเดียวหรือเปล่าครับเพราะว่าเขาถึงขนาดละราคานุสัยได้แล้วเขาละได้ เพราะเขาละกรรมธาตุนะครับหรือว่ารูปสัญญานะแล้วก็ละกามสัญญาหรือว่ารูปสัญญาได้เนี่ยนะเขาละในสองส่วนนี้ซึ่งจะทำให้สังกัปปราคะเนี่ยมันไม่มีเพราะเหตุตรงนี้มันดับแต่เพราะเขาไม่รู้อริยสัจในส่วนนี้ถ้ามันเกิดมาอีกจะทำยังไงนี่คือปัญหาตรงเนี้ยพระองค์จึงเรียกว่าเขาไม่รู้นิสสรณะอุบายเครื่องออกไปพ้นในส่วนของสังกัปปะดังนั้นคนเนี้ยละสังกัปปะได้แต่ละในแบบว่าดับเหตุสองเหตุนี้โดยอาศัยฌานคือการเพ่งอย่างนี้แปลว่าสมถะละสังกัปปะราคะได้ชั่วคราวใช่แปลว่าใช้คำว่าสมถะย่อมละราคะได้เนี่ยก็ถูกอีกใช่แล้วก็จะละได้ชั่วคราวก็เป็นนัยยะที่ได้อีกใช่หรือละถาวรเลยใช่ก็ได้อีกใช่ถ้าละในวิญญาณใช่ซึ่งจะละถาวรคนนั้นต้องรู้นิสสรณะเพิ่มขึ้นแต่นิสสรณะนั้นพระอาจารย์ก็เป็นการต้องเห็นการเกิดดับของอริยสัจสี่อีกนั่นก็คือการไปใช้วิปัสสนาเข้ามาใช้ถูกต้องแปลว่าสมถะเพียวๆเนี่ยก็ถือว่าถ้าพูดสมถะละราคะได้จนถึงคำว่าราคะคือหลุดเลยเนี่ยก็คือสมถะนั้นให้เข้าใจว่ามีวิปัสสนาอยู่ในนั้นด้วยซ่อนอยู่ในนั้นก็คล้ายๆกับเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติที่เจโตก็มีปัญญาอยู่ในนั้นเหมือนกันเพียงแต่ว่าแข็งที่ตรงไหนเน้นตรงไหนมามัดไหนมาใช่นั้นเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติของพระพุทธเจ้าเนี่ยคือการเน้นตรงไหนมาแต่ไม่ใช่ว่ามีแค่นี้เพียวๆถ้ามีแค่สมถะเพียวๆเนี่ยก็หลุดไม่ได้นั้นสมถะกับวิปัสสนาของพระศาสดาเนี่ยพระเจ้าบอกสมถะเจริญแล้วได้ประโยชน์อะไรจิตจักเจริญจิตเจริญแล้วได้ประโยชน์อะไรจากละราคะได้ละราคะได้แล้วได้ประโยชน์อะไรก็คือได้เจโตวิมุตติวิปัสสนาทำแล้วได้ประโยชน์อะไรคือปัญญาจะเจริญปัญญาเจริญแล้วได้ประโยชน์อะไรละอวิชชาได้ละอวิชชาได้แล้วได้อะไรได้ปัญญาวิมุตติแต่อย่าลืมว่าสมถะวิปัสสนาของพระศาสดาเป็นชื่อแทนมรรคมีองค์8สมถะมีความหมายซ่อนอริยสัจอยู่ในนั้นไม่เหมือนสมถะของฤาษีโยคีนะซึ่งเป็นผู้ไม่ได้สดับความต่างคือจะไม่เห็นเกิดดับจะไม่เห็นแง่มุมนี้เข้าใจแล้วครับแปลว่าต่อไปถ้าเราจะใคร่ควรพระสูตรใดแล้วก็เริ่มสับสนเนี่ยให้จับเลยว่ายังไงพระองค์ก็ให้ทุกมรรคมีองค์ประกอบของอริยสัจสี่อยู่ในนั้นแน่นอนถูกต้องเราจะไม่งงละบางทีเราแยกชัดมากเกินไปว่าถ้ามีอริยสัจสี่นี่เป็นจบทุกอย่างเลยใช่อีกประเด็นหนึ่งครับพระอาจารย์โสดาบันเนี่ยก็มีราคะโทสะที่ไม่นำไปสู่อบายสกทามีเนี่ยก็มีราคะโทสะที่เบาบางการคำว่าราคะโทสะโมหะที่เบาบางเนี่ยนั่นคือเราจะต้องใช้ตัวสัมมาสังกัปปะเนี่ยเข้าไปสกัดเขาไปแก้เขาให้เบาบางคำว่าเบาบางในนี้เนี่ย
มันเป็นนัยยะของคำว่าเพราะว่าพอแตกประเด็นก็ราคะเนี่ยก็คือกามมาฉันทะต่างๆโทสะก็อาจจะเป็นพยาบาทโมหะก็มีนัยยะเป็นอวิชชาแปลว่าการจะทำให้ราคะโทสะเบาบางเนี่ยแลดูถ้าเกิดเราใช้การจับของเนื้อความนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องใหญ่ที่คำว่าเบาบางนี่ถึงสกทามีก็กลายเป็นเรื่องที่แลดูจะใหญ่ไปเกินตัวของคำว่าสกทามีไหมครับใช่ เป็นไปได้ใช่ไหมครับเหมือนกับจะใหญ่เกินตัวดังนั้นสกทาคามีจึงจบของสกทาจึงปรินิพพานไงสกทาคามีเล่นรวบสังโยชน์7ข้อทีเดียวเลยราคะโทสะโมหะรวบเลยอย่างเงี้ยพระเจ้าพิมพิสารเลยปรารถนาเป็นสกทาคามีขออยู่ในกามภพอีกสักครั้งหนึ่งเถอะแต่จะปรินิพพานเข้าใจแล้วแปลว่าการจะคือราคะโทสะราคะโทสะโมหะเบาบางเนี่ยเราจะใช้คำว่าราคะเบาบางนี่ก็ไม่ได้จะรวบเป็นคำว่าราคะฉันทราคะนี้ได้ไหมครับรวบได้แต่มันต้องมีเสริมเพราะแล้วราคะในอะไร ถ้าราคะในรูปธาตุเวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุวิญญาณโอเคแต่ถ้าราคะในส่วนตาหูจมูกลิ้นกายยังไม่โอเคแค่สังโยธาเกลียงโอ้โหอันนี้น่าสนใจมากครับพระอาจารย์เพราะว่าแปลว่าตอนแรกผมยังเข้าใจว่าราคะโทสะโมหะราคะเนี่ยคือราคะในรูปเบาบางเพราะว่าสกทาคามีเนี่ยยังไม่ถึงสังโยชน์ตัวที่4เลยใช่4ก็คือกามโยคะวิสัญยุตโตใช่แปลว่าตัวกามก็คือกามคุณ5แปลว่ายังไม่ได้แตะไปเรื่องของราคะในเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแปลว่าราคะโทสะโมหะเบาบางเนี่ยยังแค่ในส่วนรูปในส่วนรูปใช่ไหมครับแค่นั้นเองแต่เขามีเวลาเพราะเขาจะไปเป็นเทวดาคราวเดียวเขาก็มีเวลายาวที่จะละสังโยชน์ไปได้เรื่อยๆครับประเด็นสุดท้ายครับอาจารย์ต่อเนื่องนิดเดียวครับว่าพอเรามีกามวิตกเนี่ยเรามีพยาปาทวิตกวิหิงสาวิตกตัวพยาบาทกับวิหิงสาเนี่ยมันเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมกันไหมครับต้องเป็นด้วยเพราะว่าเรามีความผู้เจ้าพูดเรียงกันคือเดือดแค้นใช่เดือดแค้นอาจแปลว่าถ้าผมจะวิเคราะห์เดือดแค้นอาจจะยังไม่มีความคิดปทุสลายถูกต้องหรืออาจจะมีความคิดปทุสลายไปพร้อมๆกันก็ได้ใช่พระองค์เลยว่าถ้าละกามพยาบาทเบียดเบียนจึงต้องมาด้วยใช่แต่ถ้าพอเป็นตัวสังโยชน์ตัวที่ปฏิฆะตัวที่5เนี่ยคือพยาบาทเนี่ยพระองค์แลดูพระองค์จะรวบคำว่าพยาบาทอยู่ในมีเบียดเบียนอยู่ในนั้นด้วยไหมใช่ให้อยู่ในสังโยชน์ตัวที่5ไปเลยไม่ต้องแตกมาเป็นตัวที่6วิหิงสาอีกไม่มีนัยยะขนาดนั้นเพราะเขาเป็นสมุปปนธรรมของวัฏฏนธรรมอยู่ใช่ซึ่งพระเจ้าจะแตกในพระสูตรอื่นว่าโทสะเนี่ยโทสะโกทะมัคคะนะปาราสะไล่มาว่าความเข้มข้นของความโกรธจะเพิ่มขึ้นขนาดไหนเกิดการลบหลู่เกิดการปองร้ายเกิดการมันจะเข้มขึ้นเรื่อยๆถ้าคนไม่รู้ตัวแล้วไม่รีบละมันก็จะเดินหน้าจนเกิดการประทุษร้ายขึ้นประทุษร้ายนี่คือเข้มสุดละแต่ยังอยู่ในเรื่องของมโนใช่ยังไม่ได้ลงมือพูดหรือกระทำใช่ไหมฮะยังมโนอยู่ใช่ครับพระอาจารย์แล้วก็อีกนิดนึงครับพระอาจารย์ตรงพระสูตรอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศที่บอกว่าอารมณ์ที่ชอบใจและไม่ชอบใจนะฮะคำว่าที่ไม่ชอบใจเนี่ยนั่นคือพยาบาทหรือเปล่าครับนั่นคืออยู่ในกลุ่มนั้นพยาบาทแล้วใช่ไหมใช่แปลว่าเทวดาชั้นกามภพผู้ปิ่มอิ่มเอมไปด้วยกามคุณทั้ง5อันเป็นทิพย์เนี่ยเขาก็จะเห็นพยาบาทยากมากเลยนะครับ
ยังมีอยู่เพราะการยังมีอยู่พยาบาทวิหิงสาก็ยังมีอยู่แต่เขาเสกเป็นของเป็นทิพย์ของเขาได้เนี่ยแปลว่าเขาจะไม่เพลิดเพลินเนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องที่ยากมากยากกว่ามนุษย์เยอะเลยนะครับใช่เพราะสุขนั้นปราณีตกว่ามากด้วยสุขในการในกามอันเป็นทิพย์เนี่ยปราณีตกว่าที่พระเจ้าบอกว่าถ้าเทวดาในกามภพเนี่ยมาเห็นกามคุณ5ของมนุษย์เนี่ยแบบไร้สาระมากเลยจะไม่อยากได้เพราะปราณีตกว่ามากอารมณ์ของพยาบาทปราณีตกว่ากามไหมครับอารมณ์ของพยาบาทไล่เลียงน่าจะไล่เลียงกันนะครับเพราะนั้นใช่เพราะเหมือนกับเขาเป็นสังโยชน์5นะเขาไม่ใช่4และกามเป็น5อะไรใช่การไล่เลียงนั้นน่าจะมีความนิดหนึ่งใช่ไหมใช่โอเคครับขอบคุณครับอาจารย์ครับสาธุครับก็ให้ทราบคร่าวๆนะว่านั่งสมาธิยังไงเดินจงกรมยังไงนะเนี่ยเราก็ได้จะได้ไปฝึกต่อกันได้นะเวลาเข้าห้องมาถ้านั่งสมาธิเราก็จะได้รู้ว่าเรานั่งยังไงเดินจงกรมเราก็เนี่ยตั้งแต่เดินลงจากห้องไปเลยเราก็กำหนดจิตอยู่กับกายคิดมาปุ๊บเราก็วางคิดมาปุ๊บเราวางทำหมดพยายามทำอยู่ตลอดอาบน้ำกินข้าวเวลาลิ้นสัมผัสรสกินอาหารปรุงจิตมันจะปรุงคิดโน่นคิดรีบทิ้งไม่อยากคิดไม่อยากปรุงแต่งอะไรอยากรู้ลมหายใจโยมก็ต้องมีฉันทะวิริยะจิตตวิบังสานี่มีอิทธิบาท4ในการรู้ลมหายใจนะมีความพอใจอยากรู้ลมหายใจสร้างฉันทะให้ตัวเองแต่ขณะเดียวกันก็ต้องอยู่บนความพอดีด้วยพระศาสดาเปรียบเหมือนการจับนกด้วยมือบีบแรงไปนกตายจับหลวมไปนกหลุดมือต้องจับพอดีอานาปานสติหรือกายคตาสติทำมากเกินก็กายเครียดคัดจิตเครียดคัดนะน้อยไปก็ไม่ดีต้องพอดีพระศาสดาบอกโสนะความเพียรที่ปรารภจัดเกินไปย่อมเป็นไปเพื่อความฟุ้งซ่านย่อหย่อนเกินไปย่อมเป็นไปเพื่อความเกียจคร้านบอกโสนะเธอจงปรารภความเพียรแต่พอดีจงเข้าใจความที่อินทรีย์ทั้งหลายต้องเป็นธรรมชาติที่เสมอกันให้เธอกำหนดหมายในความพอดีนั้นไว้เถิดเจริญนานาปาเจริญกายคตาสิมาภาวนาเราต้องสบายต้องรู้สึกสบายผ่อนคลายไม่ใช่ตึงเครียดนะถ้าเราตึงเครียดเนี่ยไม่พอดีละต้องง่ายๆสบายๆแล้วไม่ต้องไปโอ้โหเย่อกันดึงแรงแบบนะเอาเป็นเอาตายอย่างนี้ถ้าโยมทำบ่อยๆจับได้โยมจะแค่พลิกความรู้สึกพลิกความรู้มารู้ลมนิดเดียวไม่ต้องไปดึงอะไรมันมากมันก็จะง่ายขึ้นงั้นเวลาเราทำชำนาญเราก็จะง่ายแค่เราเปลี่ยนความรู้สึกปุ๊บมารู้ลมจบละความคิดจะดับไปหมดเนี่ยอันนี้ก็บอกวิธีให้ความพอดีไว้นิดหนึ่งนะเดี๋ยวจะเครียดครัดในการภาวนานะยิ่งถ้าคนผู้ใหม่เนี่ยไม่เคยทิ้งความคิดเราจะเห็นโอ้โหความคิดมันเต็มหัวเลยเยอะมากนะแต่ถ้าไม่ไหวจะต้องคิดให้คิดในเรื่องปฏิจจสมุปบาทพิจารณาโดยความเป็นธาตุพิจารณาโดยความเป็นอายตนะนะให้คิด3เรื่องนี้แต่ไม่คิดเลยดีสุดพอมีกำลังไม่คิดได้เราก็ทิ้งความคิดใหม่อยู่กับลมไม่ไหวจริงๆปล่อยมันคิดแต่ลากมันมาคิดเรื่องปฏิจจสมุปบาทนะเพราะอะไรมีอะไรจึงมีเพราะอะไรเกิดอะไรจึงเกิดเพราะอะไรไม่มีอะไรจึงไม่มีเพราะอะไรดับอะไรจึงดับทำไมสลายนะเป็นเหตุเกิดของผัสสะผัสสะทำไมเป็นเหตุเกิดของเวทนาเป็นได้ยังไงนะจริงไหมสังเกตตัวเองเราก็จะค่อยๆแตกฉานในข้อธรรมนี้ก็คือขันธ์5ของเรานี่แหละ
ว่ามันทำงานกันยังไงพระองค์บอกโสดาบันจะรู้กระบวนการทำงานของขันธ์ห้าถ้าเรารู้ตรงนี้เข้าใจตรงนี้เนี่ยเริ่มก้าวข้ามปุถุชนภูมิแล้วขึ้นสู่ความเป็นอริยะละสุดท้ายก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาทำบุญถวายทานมาสั่งสมสุตตะในคำของตถาคตมากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นภูสูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระศาสดาได้ทรงบัญญัติไว้แล้วทุกประการรวมทั้งผู้ที่รับชมรับฟังอยู่ทางบ้านและทุกๆสถานที่ทั้งในประเทศและต่างประเทศและได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการนั้นใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเถิดอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อร่วมกันเผยแผ่พุทธวจนะอนุโมทนาสาธุ